เบิ่งหมาหยอกกระรอกพี่น้องหมากับกระรอกหยอกกันตัดแล้วนะค่าเรียนจากแล้วเหลือ30,000ใช่ไหมแล้วก็เลยบอกแม่ว่าอ๋อก็คนละ40,000ไงใช่40,000ไง2 คนก็เป็นคนละ2บ้านละ2 คนเอาการมาอบการบดต่างอีนี้อยู่ด้วยเอาเฮ้ยหื